power bank ที่วันนี้ใครหลายๆคนไม่พกอาจจะถือว่าเป็นเรื่อง out หรือว่าจะไปหายืมคนอื่นก็ลำบากใจนะคะก็จริงๆนะครับจีหลายคนที่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยถ้าหากว่าใช้กันอย่างประหยัดจริงๆแทบจะไม่ต้องพก power bank ใช่ค่ะแต่ว่าด้วยความที่พวกเราอาจจะอยู่ในโลกของโซเชียลเพราะฉะนั้นใช้ตั้งแต่เปิดเครื่องจนกระทั่งเต็มวันเนี่ยนะครับยังไงก็ไม่น่าจะพอดังนั้นเห็นหลายๆคนนอกเหนือจากพก power bank แล้วยังจะต้องพกโทรศัพท์ถ้ามีหลายเครื่องก็เต็มไปหมดเลยครับในกระเป๋าในเป้หรือว่าบางทีคุณหญิงอาจจะต้องพกเครื่องสำอางเข้าไปอีกใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเลยกลายเป็นปัญหาโดยเฉพาะการที่เราจะต้องชาร์จเนี่ยนะครับหลายคนจะต้องพกถึง2เส้นเลยทีเดียวนะครับก็คือเส้นหนึ่งเสียบเข้ากับในส่วนของสมาร์ทโฟนอีกเส้นหนึ่งก็เอาไว้สำหรับชาร์จ power bank โดยเฉพาะสายจะระยงระยางเต็มกระเป๋าไปหมดเลยค่ะอาจารย์ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเบลกินนี่เขาเปิดตัว power bank ชาร์จไฟกลับเข้าไปได้นะครับผ่านพอร์ต Lightning ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนรอคอยมานานแล้วครับใช่ค่ะ power bank ตัวใหม่ล่าสุดจากเบลกินนะครับมาพร้อมกับความจุถึง 10,000 มิลลิแอมป์และก็ยังแก้ปัญหาการพกสายชาร์จหลายเส้นเพราะว่าถัดจากนี้ไปสามารถชาร์จไฟกลับเข้าไปด้วยพอร์ตเดียวนั่นก็คือ Lightning นะครับปกติ power bank ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่ผู้ใช้โดยเฉพาะสาวก iPhone นะครับจะชาร์จไฟกลับเข้าไปก็จะต้องมีสายชาร์จถึง2เส้นซึ่งตอนนี้หลายๆคนที่มีปัญหานี้กำลังจะถูกคลี่คลายไปเพราะว่า Apple นั้นได้อนุมัตินะครับบูชาร์จ power bank Lightning 10K ผ่านมาตรฐาน MFI ซึ่งเตรียมออกวางจำหน่ายแล้วครับสำหรับจุดเด่นของ power bank ตัวนี้ก็คือเป็นรุ่นแรกที่สามารถชาร์จไฟกลับเข้าไปผ่านพอร์ต Lightning นะครับหมายความว่าเราสามารถใช้สายชาร์จเส้นเดียวกันกับ iPhone power bank นะครับซึ่งแน่นอนฮะตอนนี้แค่สลับด้านเท่านั้นเองก็สามารถใช้ชาร์จไฟกลับเข้าไปใน power bank ได้แล้วตัวเครื่องเนี่ยจะมาพร้อมกับพอร์ต USB-A นะครับถึง2พอร์ตโดยพอร์ตแรกจะชาร์จได้เร็วกว่าด้วยการจ่ายไฟ 2.4 แอมป์ส่วนอีกพอร์ตหนึ่งจะจ่ายไฟเพียงแค่1แอมป์เท่านั้นความจุที่ให้มาก็คือ 10,000 มิลลิแอมป์เรียกว่าใช้งานได้มากเพียงพอเลยทีเดียวราคาอาจจะค่อนข้างสูงไปนิดนึงนะครับ 59.99 ดอลลาร์หรือประมาณ 1,990 บาทถือว่าแบรนด์ทั่วไปเขาอาจจะขายกันหลักร้อยแต่นี่ก็คือพันกว่าบาทซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วในมุมของคนที่ใช้ power bank ก็คงจะทราบนะครับว่าหลักของการเลือก power bank นั้นจริงๆเนี่ยมันมีหลักเกณฑ์วิธีการอยู่นะครับขออนุญาตแบ่งปันกันหนึ่งเลยเนี่ยนะครับต้องรู้ก่อนว่าเราจะใช้ความจุที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานของเรานั้นอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เพราะว่าบางทีมากเกินไปก็ไม่จำเป็นน้อยเกินไปก็ไม่เพียงพอดังนั้นจะต้องรู้ก่อนว่าสักเท่าไหร่นะครับอย่างที่2เลยควรจะซื้อ power bank ที่ผ่านมาตรฐานนะครับซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วของราคาถูกจะคาดหวังได้มาตรฐานนั้นอาจจะคาดหวังไม่ได้ท่านอาจจะต้องเลือกใช้ที่มียี่ห้อและได้รับการรับประกันเวลาที่มีปัญหาเนี่ยเราก็จะเอาไปเคลมหรือว่าเอาไปซ่อมได้นะครับและนอกเหนือจากนี้ก็คือเรื่องของการชาร์จ power bank อย่าพยายามชาร์จทิ้งเอาไว้นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าไปชาร์จแล้วเกิดปัญหาเรื่องของกระแสไฟฟ้าไฟไหม้เลยทีเดียวนะครับและอันตรายหรือว่าบางที power bank ระเบิดซึ่งน่าตกใจอยู่ตรงที่ว่าถ้าหากว่าเราเก็บรักษา power bank ไม่ดีมันจะบวมนะครับพอมันบวมแล้วมันอันตรายอย่างมากเลยทีเดียวเหมือนแบตเตอรี่โทรศัพท์ในสมัยก่อนๆนะคะอีกอย่างเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมเราไม่ควรนึกถึงเรื่องของราคาถูกไว้นะคะของดีต้องมาพร้อมกับราคาที่เหมาะสม